อยากได้ปลาหมึกอะครับพี่ปลาหมึกวิ่งเห็นแล้วปลาหมึกวิ่งสดๆแบ่งกัดโชว์ดิสับโอเคแล้วทีนี้ผม เดี๋ยวน้องก็ไปทุกผิดก็ได้แล้วก็มีมะนาวใส่อะไรก็ได้แล้วก็มีน้ำปลาข้นขึ้นปลาข้นก็ ครับ แล้วก็ผงชูรสหน่อย ฮะ แค่นั้นนะ กระเทียม เออ อารมณ์เหมือน ดี๋ยวไปด้วยน้องชายก็ไม่มาแต่น้องชายก็มาก็ทำเป็นย่างไง ขอบคุณมากครับ บีบต้มหนาวแล้วก็นั่นๆพริกกันหน่อยก่อน ได้ครับ อย่าบีบหนาวไปต้องลูกเลยก็ได้ ใส่ไม่ใส่ก็ใส่พริกเท่านั้นเนาะ เออ ขอบคุณครับป้า ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนยายแล้วจะไม่ได้ นี่มีปลาอยู่ อาศัยว่านานๆมาเอามัน อืม เด็กตกสนุกเลยครับ เรียกมาเอามัน เราพริกเข้าไปเยอะสดไหม ได้ ใช่เหรอ ต้องเอาไม่แข็งลงหน่อยให้มันกรอบ ยังไม่ค่อยเย็นใช่ไหม เออ โบะเลยโบะ